สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้คุณครูจะให้เด็กๆทายเสียงสัตว์พร้อมทั้งเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันได้เลยค่ะเด็กๆลองทายสิคะว่าเสียงอะไร Chicken Chicken ไก่ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆลองทายสิคะว่าเสียงอะไร Duck Duck เป็ด เก่งมากเลยค่ะเด็กๆลองทายสิคะว่าเสียงอะไร Elephant Elephant ช้าง เก่งมากเลยค่ะเด็กๆลองทายสิคะว่าเสียงอะไร dog dog สุนัข เก่งมากเลยค่ะเด็กๆลองทายสิคะว่าเสียงอะไร Cat Cat แมว เก่งมากเลยค่ะเด็กๆลองทายสิคะว่าเสียงอะไร เก่งมากเลยค่ะเด็กๆลองทายสิคะว่าเสียงอะไร Cow Cow วัว เก่งมากเลยค่ะเด็กๆลองทายสิคะว่าเสียงอะไร bird นก bird นก เก่งมากเลยค่ะเด็กๆลองทายสิคะว่าเสียงอะไร Monkey Monkey ลิง เก่งมากเลยค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆพอจะจำเสียงสัตว์และคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันได้บ้างแล้วใช่ไหมคะแล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ